จากบุญบั้งไฟกลายเป็นสงครามผีและพญานาคสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับทุกคนรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังบุญบั้งไฟที่สนุกสนานนั้นมันยังมีความรักอันแสนเจ็บปวดซ่อนอยู่ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมย้อนตำนานบุญบั้งไฟไปด้วยกันกับเรื่องราวของตำนานรักบั้งไฟล่มพญานาคถล่มบึงหนองหานครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดีนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมณหนองหานหนองน้ำกว้างใหญ่ในอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มีสัตว์น้ำและนกหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ทั้งยังมีดอกบัวผลิบานอยู่มากมายแต่นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วหนองหานยังมีตำนานอันเลื่องลือเป็นวรรณกรรมเรื่องเล่าพื้นบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณกาลว่าเมื่อนานแสนนานมาแล้วก่อนหนองหานจะเป็นหนองน้ำอย่างเช่นปัจจุบันนี้ยังมีชายคนหนึ่งชื่อบุญโปงเกิดมายากจนและเป็นใบ้ต้องทำงานรับจ้างหาเช้ากินค่ำเพื่อหาเลี้ยงตนเองและพ่อแม่บุญโปงเนี่ยนะครับเป็นชายที่สู้งานไม่ว่างานนั้นจะหนักจะเบาเขาก็ไม่เคยเกี่ยงเลยขอให้ได้มีงานทำแต่แล้ววันหนึ่งครับบุญโปงก็คิดการใหญ่หวังจะเดินทางไปแสวงหาโชคเพื่อหาเงินทองก้อนโตมาเลี้ยงดูพ่อแม่ให้สุขสบายกว่าที่เป็นอยู่บุญโปงจึงร่ำลาพ่อแม่แล้วออกเดินทางออกจากหมู่บ้านรอนแรมผ่านป่าเขาไปหลายวันในที่สุดบุญโปงก็มาถึงนครใหญ่แห่งหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองมากที่เมืองนี้เองครับมีนายเศรษฐีผู้หนึ่งอาศัยทำมาหากินอยู่บ้านกับเมียและลูกสาวชื่อคำหอมซึ่งขณะนั้นเขาก็กำลังต้องการคนรับใช้อยู่พอดีเมื่อนายเศรษฐีได้เห็นบุญโปงเข้ามาขอทำงานแสดงท่าทางสื่อสารแทนคำพูดตามประสาคนใบ้นายเศรษฐีก็รับเขาเอาไว้ทำงานโดยไม่นึกรังเกียจเลยและบุญโปงนั้นนะครับก็ทำงานด้วยความขยันขันแข็งทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานอย่างเต็มที่แถมยังทำงานเกินค่าจ้างที่ได้รับซะอีกนายเศรษฐีจึงชื่นชอบในความขยันของบุญโปงอย่างมากและรู้สึกเอ็นดูเขาราวกับเป็นลูกชายนายเศรษฐีจึงไปปรึกษากับเมียว่าจะยกคำหอมให้กับบุญโปงได้ดูแลซึ่งคำหอมเองเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธความต้องการของพ่อยินดีที่จะแต่งงานกับบุญโปงตามที่พ่อแม่ต้องการนายเศรษฐีเนี่ยนะครับเรียกบุญโปงมาถามความสมัครใจดูบุญโปงก็ไม่ได้แสดงท่าทีดีใจอะไรแค่พยักหน้าตอบรับแล้วกลับไปทำงานต่อซึ่งหลังจากที่แต่งงานกันแล้วนะครับคำหอมกลับไม่ได้รับความรักอย่างที่ภรรยาควรได้ทั้งสองไม่เคยได้นอนเตียงใกล้กันเลยเพราะบุญโปงเนี่ยไม่ยอมเข้าใกล้คำหอมซ้ำยังรู้สึกอึดอัดและร้อนรุ่มทุกครั้งที่เข้าใกล้เมียตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นคำหอมก็ยังคงทำหน้าที่เมียที่ดีตื่นแต่เช้ามืดเตรียมน้ำล้างหน้าเสื้อผ้าและก็ทำอาหารให้แก่บุญโปงทุกวันจนเวลาผ่านไปนานนับปีชีวิตคู่ของชายใบ้ก็ดูเหมือนมีแต่จะแย่ลงจนบุญโปงเนี่ยนะครับรู้สึกอึดอัดและคิดถึงบ้านเกิดคิดถึงพ่อแม่เพราะตอนนี้เขาก็จากบ้านมาหาเงินนานมากแล้วบุญโปงจึงตัดสินใจไปขอนายเศรษฐีเพื่อกลับไปบ้านเกิดแม้นายเศรษฐีจะรู้สึกเสียดายมากที่บุญโปงจะไม่อยู่ทำงานให้แล้วแต่เขาก็ไม่คิดจะขัดขวางแถมยังยื่นเงินทองแบ่งให้แก่บุญโปงนำกลับไปที่บ้านอีกด้วยฝ่ายคำหอมที่รู้เรื่องก็เศร้าใจมากเลยนะครับที่ผัวจะจากไปแต่เมื่อระลึกถึงคำสั่งสอนของแม่ว่าการเป็นเมียที่ดีเนี่ยจะต้องคอยติดตามดูแลผัวไปทุกที่คำหอมจึงรีบเก็บข้าวของเพื่อติดตามบุญโปงไปด้วยฝ่ายบุญโปงเมื่อรู้ว่าคำหอมจะไปด้วยก็รีบย่ำเท้าออกเดินทางทันทีโดยไม่รอคำหอมจึงต้องวิ่งตามผัวไปอย่างทุลักทุเลซึ่งระหว่างทางนั้นบุญโปงก็ไม่คิดสนใจคำหอมเลยนอนค้างแรมที่ไหนก็จะหนีไปนอนคนเดียวบนต้นไม้ปล่อยให้เมียนอนอยู่ที่โคนต้นไม้เพียงลำพังแต่ถึงอย่างนั้นคำหอมก็ยังอดทนติดตามชายที่ขึ้นชื่อว่าผัวไปเรื่อยๆอย่างไม่ย่อท้อกระทั่งเสบียงที่ทั้งคู่เตรียมมาจากบ้านหมดลงบุญโปงและคำหอมจึงต้องทนเดินทางต่อไปพร้อมกับความหิวโหย
จนในที่สุดทั้งสองก็มาถึงลำธารใหญ่กลางป่าที่มีต้นมะเดื่อใหญ่ยืนต้นอยู่บุญโปงเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบปีนขึ้นไปเก็บผลมะเดื่อกินอย่างอร่อยส่วนคำหอมที่ปีนต้นไม้ไม่เป็นก็พยายามขอให้ผัวเด็ดผลมะเดื่อส่งมาให้กินบ้างแต่บุญโปงก็ไม่สนใจจนตัวเองกินอิ่มแล้วก็รีบลงมาทันทีโดยไม่ได้เก็บมาเผื่อเมียเลยสักผลด้วยความหิวคำหอมจึงไม่มีทางเลือกตัดสินใจพยายามลองปีนขึ้นไปบนต้นมะเดื่อเพื่อไปเก็บผลมะเดื่อกินจนอิ่มแล้วจึงปีนกลับลงมาตอนนี้เองล่ะครับคำหอมก็ได้พบว่าบุญโปงได้เอากิ่งไม้มาวางปิดโคนต้นไม้เอาไว้เพื่อจะให้เธอลงจากต้นไม้ลำบากซ้ำยังหนีเข้าป่าไปทิ้งเธอไว้เพียงลำพังอีกด้วยคำหอมเนี่ยตกใจและก็เสียใจมากไม่รู้จะไปทางไหนต่อทั้งกลัวว่าจะหลงทางกลัวสัตว์ร้ายสุดท้ายคำหอมก็ได้แต่นั่งกอดเขาร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะเดื่ออย่างนั้นต่อไปอยู่หลายวันจนถึงกลางดึกคืนหนึ่งคำหอมก็ไม่เหลือเรี่ยวแรงอีกแล้วเธอหมดสิ้นความหวังและเหนื่อยเกินกว่าที่จะไปไหนต่อได้คำหอมจึงแงนหน้ามองดวงดาวแล้วอธิษฐานต่อเทพยดาว่าชาติหน้าฉันใดขอให้ผัวใจมารของข้ากลับมารักข้าอย่างสุดหัวใจต้องมาตามขอความรักจากข้าบ้างแล้วจึงค่อยสิ้นใจตายใต้ต้นมะเดื่ออย่างที่ข้าเป็นด้วยเถิดสิ้นคำอธิษฐานคำหอมที่ทนทุกข์ทรมานมานานหลายวันก็ค่อยๆหลับตาและสิ้นใจตายอยู่กลางป่าเพียงลำพังด้วยแรงอธิษฐานอันแรงกล้าของคำหอมฟ้าจึงลิขิตให้นางต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกครั้งโดยวิญญาณของคำหอมเนี่ยนะครับได้มาเกิดใหม่ในเมืองชคีตานครหรือเมืองสุวรรณคมเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองนามว่าพระยาขอมผู้มีมเหสีแสนงดงามนามว่านางจันพวกเขาเนี่ยมีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่านางไอเป็นหญิงงามที่ผู้คนเนี่ยต่างก็เชื่อกันว่ารูปร่างหน้าตาของนางไอนั้นเป็นฝีมือการปั้นของพระอินทร์เพราะเธอนั้นงามขนาดที่ว่ามนุษย์เทวดาและเหล่านาคต่างหมายปองอยากจะยนต์โฉมเธอให้ได้สักครั้งด้วยความสวยขนาดนี้แหละครับพระยาขอมและนางจันจึงเลี้ยงดูเธอราวกับไข่ในหินเมื่อนางไออายุได้15ปีทั้งสองก็ได้สั่งให้มีการสร้างวังที่เรียกว่าวังกาลเกตเพื่อเป็นปราสาทส่วนตัวของนางไอในนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีสวนที่สวยงามมีรั้วหนาและก็มีการคุ้มกันอย่างเข้มงวดเพื่อคอยปกป้องนางไอจากโลกภายนอกแต่ก็คงไม่ตลอดไปหรอกครับเพราะเมื่อชื่อเสียงความงามของนางไอแพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศจนเรื่องไปถึงหูของท้าวผาแดงเจ้าเมืองผาพงกษัตริย์หนุ่มที่ยังไร้ชายาข้างกายและเขาก็เป็นเหมือนกับชายคนอื่นๆที่อยากจะพบและอยากจะได้นางไอมาครอบครองเหมือนกันและก็ดูเหมือนว่าท้าวผาแดงเนี่ยจะคลั่งรักอย่างมากถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเฝ้าแต่หลงไหลและจินตนาการถึงนางไอทุกคืนวันทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้านางด้วยซ้ำท้าวผาแดงเนี่ยไม่นิ่งเฉยครับตัดสินใจว่าจะไปยังชคีตานครเพื่อไปพบกับนางไอให้ได้แม้ว่ามหาดเล็กคนสนิทจะพยายามทัดทานเอาไว้แล้วเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมท้าวผาแดงเป็นถึงเจ้าเมืองควรที่จะส่งทูตไปผูกไมตรีซะก่อนแต่ท้าวผาแดงเนี่ยก็ไม่ฟังเลือกที่จะขี่บักสามม้าคู่ใจเดินทางไปหานางในฝันทันทีมหาดเล็กเนี่ยก็ได้แต่ตามหลังเจ้านายไปติดเพราะห้ามไม่ได้ไม่นานครับท้าวผาแดงและมหาดเล็กก็มาถึงเมืองชคีตานครทั้งสองมาพักผ่อนอยู่ที่กลางทุ่งแถวนั้นเพื่อดูลาดเลาซะก่อนที่มหาดเล็กจะทำหน้าที่เอาเครื่องบรรณาการเป็นผ้าและก็แหวนงามที่เตรียมมาไปมอบให้กับนางเปียและนางค่อมสองนางรับใช้ของนางไอที่วังกาลเกตพร้อมกับติดสินบนนิดนึงแล้วจึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับท้าวผาแดงให้ทั้งคู่ได้ฟังเมื่อนางเปียกับนางค่อมได้ของมีค่ามาแล้วก็รีบรับเอาไว้แล้วจึงนำเอาของนั้นไปมอบให้กับนางไอพร้อมกับเล่าเรื่องราวของท้าวผาแดงที่มหาดเล็กได้โม้เอาไว้ให้ฟังอย่างละเอียดว่าท้าวผาแดงนั้นเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่กล้าหาญแถมยังรูปงามราวกับพระอินทร์ปั้นนางไอได้ฟังเนี่ยก็เขินอายนะครับจินตนาการไปตามคำบอกเล่าจนเกิดความหลงไหลและอยากจะพบหน้าท้าวผาแดงสักครั้ง
นางไอจึงส่งผ้าเนื้อดีของตนเองและก็หมากพลูให้แก่นางรับใช้ทั้งสองเพื่อนำไปส่งให้ท้าวผาแดงและก็เชิญเขาให้มาพบกันในปราสาทเมื่อท้าวผาแดงได้รับคำเชิญของนางไอเนี่ยก็ดีใจมากรีบให้มหาดเล็กแต่งตัวและก็เตรียมแก้วแหวนเงินทองสำหรับมอบให้กับนางไอทันทีเมื่อได้พบหน้ากันและแล้วค่ำคืนหนึ่งนางเปียนางค่อมและมหาดเล็กก็ช่วยกันนัดแนะอย่างลับๆให้ท้าวผาแดงและนางไอได้พบกันในที่สุดพวกเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นสองหนุ่มสาวเนี่ยนะครับพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดจนดึกเดินก่อนจะตกลงปลงใจหลับนอนด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งรุ่งเช้าท้าวผาแดงก็จำเป็นจะต้องจากไปโดยตั้งใจว่าจะกลับเมืองเพื่อไปหาทางกลับมาสู่ขอนางไออย่างถูกต้องตามธรรมเนียมทันทีนางไอเนี่ยก็ได้แต่อาลัยอาวรณ์กับคนรักและจำใจต้องให้ท้าวผาแดงกลับเมืองไปก่อนท้าวผาแดงเนี่ยนะครับขี่บักสามกลับเมืองด้วยความเศร้าส้อยไปตลอดทางจนถึงเมืองผาโพงแล้วก็ยังไม่หายเศร้าเฝ้าแต่คิดถึงนางไอและคิดหาลู่ทางไปสู่ขอคนรักอยู่ตลอดเวลาซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับพญาขอมเจ้าเมืองชคีตานครก็หมายจะจัดงานบุญบั้งไฟกลางเดือน6อันเป็นประเพณีบูชาพญาแถนเพื่อขอฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลงานนี้นะครับเป็นงานใหญ่ที่พญาขอมจะเชิญญาติพี่น้องและก็ผู้คนมากมายมาเข้าร่วมและภายในงานนี้ก็จะมีการจัดการแข่งขันบั้งไฟด้วยหากบั้งไฟใครขึ้นสูงที่สุดก็จะได้รับรางวัลอย่างงามเป็นการตอบแทนเมื่อท้าวผาแดงได้รู้ข่าวก็เห็นเป็นโอกาสดีที่จะไปท้าแข่งบั้งไฟกับพญาขอมเพื่อขอนางไอมาเป็นชายาแม้ว่าเขาจะไม่ได้รับคำเชิญไปร่วมงานอย่างเป็นทางการก็ตามก่อนถึงวันงานเนี่ยนะครับแต่ละเมืองแต่ละบ้านต่างก็เตรียมบั้งไฟของตนเองอย่างดีมีการทำดินปืนสูตรลับของตนอัดใส่ในลำไม้ไผ่ตำดินปิดท้ายแล้วเจาะรูบั้งไฟเป็นบั้งไฟแสนบ้างบั้งไฟตะไลบ้างซึ่งนอกจากเมืองมนุษย์ที่ตื่นเต้นแล้วนะครับงานบุญบั้งไฟครั้งนี้ยังถูกเล่าลือไปไกลถึงเมืองศรีสัตนาคณหุฏใต้บาดาลซึ่งมีพญาสุทโธนาคเป็นผู้ปกครองและพญาสุทโธนาคเนี่ยนะครับก็มีโอรสอยู่คนหนึ่งนามว่าท้าวพังคีเป็นนาคหนุ่มที่หลงรักนางไอผู้เรอโฉมคอยเฝ้าฝันว่าจะได้เจอนางไอสักครั้งเช่นเดียวกันซึ่งเหตุที่เป็นเช่นนี้มันก็เป็นเพราะว่าท้าวพังคีนั้นก็คือบุญโปงชายใบ้ไร้ใจที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองเมื่อท้าวพังคีรู้ว่าชคีตานครกำลังจะมีงานใหญ่เขาจึงเห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะขึ้นไปพบนางไอให้ได้สักครั้งกระทั่งถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน6งานบุญบั้งไฟครั้งใหญ่ก็ถูกจัดขึ้นผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานมีบั้งไฟสวยงามมาร่วมแข่งขันชิงรางวัลกันอยู่หลายบั้งภายในวันงานเนี่ยนะครับท้าวพังคีที่อยากจะยนต์โฉมนางไอก็พาบริวารจำนวนหนึ่งขึ้นจากเมืองนาคแปลงกายเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างแล้วแฝงตัวเข้าเมืองมนุษย์ปะปนอยู่กับผู้คนในงานโดยท้าวพังคีนั้นนะครับได้แปลงกายเป็นกระหอกดอนหรือกระรอกเผือกขนสีขาวปากเท้าแดงไปปีนป่ายต้นไม้เพื่อเฝ้ารอยนต์โฉมนางไอที่ขณะนี้เธอกำลังสนุกสนานกับขบวนแห่บั้งไฟที่คลึกครื้นจนในที่สุดท้าวพังคีในร่างกระรอกเผือกก็ได้พบกับนางไอด้วยชะตาฟ้าลิขิตมันก็ทำให้ท้าวพังคีตกหลุมรักนางไอในทันทีที่เห็นหน้าหลงไหลและหวังอยากจะได้นางมาเคียงข้างแต่ก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ครับด้วยเหตุที่เธอและเขานั้นอยู่คนละเผ่าพันธุ์กันจึงต้องเก็บความรักนี้เอาไว้ในใจแล้วพาเหล่านาคกลับเมืองศรีสัตนาคณหุฏไปก่อนที่งานจะจบหลังจากที่ขบวนแห่บั้งไฟจบลงผู้เข้าแข่งขันในงานบั้งไฟก็พากันเอาบั้งไฟของตนไปขึ้นห้างแล้วจุดไฟแข่งกันซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือบั้งไฟของท้าวผาแดงที่ไม่ได้มาแข่งขันเอารางวัลเหมือนกับคนอื่นแต่เขามาขอท้าแข่งกับพญาขอมเพียงผู้เดียวโดยขอท้าพนันว่าหากบั้งไฟของท้าวผาแดงขึ้นสูงกว่าของพญาขอมพญาขอมจะต้องยกนางไอให้เป็นชายาของตนแต่ถ้าหากบั้งไฟของท้าวผาแดงลอยสูงน้อยกว่าของพญาขอมพญาขอมก็เอาเมืองผาโพงไปเป็นเมืองขึ้นได้เลย
เมื่อพระยาขอมได้ยินเช่นนั้นก็ตื่นเต้นเลยนะครับตกลงที่จะพนันด้วยโดยไม่ลังเลหลังจากที่บั้งไฟของคนอื่นๆลอยสูงเสียดฟ้าไปแล้วบั้งไฟของพญาขอมและเท้าผาแดงกลับไม่ยอมลอยขึ้นโดยบั้งไฟของพญาขอมนั้นซุพ่นแต่ควันออกมาแต่ไม่ยอมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าส่วนบั้งไฟของเท้าผาแดงนั้นแตกคาห้างทำให้ผลการแข่งขันครั้งนี้เสมอกันพระยาขอมเนี่ยหงุดหงิดมากได้แต่นิ่งเฉยตัดสินใจไม่ให้รางวัลงามแก่ใครเลยเท้าผาแดงจึงต้องกลับเมืองไปพร้อมกับความผิดหวังและความทุกข์ระทมที่ไม่อาจจะครองรักกับนางไอได้ส่วนทางด้านเท้าพังคีหลังจากกลับมาจากเมืองมนุษย์เขาก็เอาแต่นอนฝันถึงนางไอทุกวันทำอะไรก็เห็นแต่หน้านางไออยู่ตลอดเวลาไม่นานครับเท้าพังคีก็ทนเก็บความรักที่มีต่อนางไอเอาไว้ในใจไม่ได้อีกต่อไปตัดสินใจว่าจะขึ้นไปยังชคีตานครอีกครั้งเพื่อไปชิงตัวนางไอมาอยู่กับตนทว่าพญาสุดโทนาคพยายามห้ามเอาไว้เพราะการกระทำนี้จะนำอันตรายมาสู่เหล่านาคได้แต่เท้าพังคีก็ไม่ยอมฟังขอฟังแค่เสียงหัวใจของตัวเองเท่านั้นก็พอว่าแล้วเท้าพังคีพร้อมบริวารก็ขึ้นสู่เมืองมนุษย์แปลงกายเป็นสัตว์นานาชนิดไปแฝงตัวอยู่ในสวนรอบวังกระเกตของนางไอโดยที่เท้าพังคีเนี่ยนะครับก็ยังคงแปลงกายเป็นกระรอกเผือกเช่นเดิมแต่รอบนี้ได้เพิ่มความน่าสนใจเข้าไปด้วยการห้อยกระดิ่งทองเอาไว้ที่คอแล้วไปไต่ตามต้นไม้พยายามเข้าใกล้ปราสาทที่นางไอพักผ่อนอยู่ขณะนั้นเองครับเสียงกระดิ่งทองคำที่ดังกรุ้งกริ้งก็ไปกระทบเข้าหูของนางไอเข้าพอดีนางไอเนี่ยก็ได้แต่สงสัยว่าเสียงกระดิ่งมันดังมาจากไหนเธอจึงเปิดหน้าต่างออกไปมองหาแล้วก็ได้เจอกับกระรอกเผือกตัวน้อยที่ห้อยกระดิ่งทองอยู่บนกิ่งไม้นางไอเนี่ยนะครับก็เห็นว่ามันน่ารักมากจึงอยากจะได้มาเลี้ยงเอาไว้เธอจึงสั่งการให้เรียกพรานมาเข้าเฝ้าเพื่อให้พวกเขาไปจับกระรอกเผือกตัวนั้นมาในพรานเนี่ยก็ทำตามหน้าที่ไล่ล่ากระรอกเผือกตัวนั้นไปอย่างไม่ลดละเท้าพังคีในร่างกระรอกเผือกก็ไต่หนีไปตามต้นไม้ไม่ยอมให้จับง่ายๆแต่ด้วยชะตากรรมและผลแห่งแรงอธิษฐานแต่ชาติปางก่อนมันก็ทำให้เท้าพังคีลืมเนื้อลืมตัวในขณะที่เขาไต่ไปตามกิ่งไม้น้อยใหญ่ของต้นมะเดื่อต้นหนึ่งเจ้ากระรอกเผือกพังคีก็อดใจไม่ได้ที่จะริมรสของผลมะเดื่อที่กำลังสุกงอมกระรอกเผือกพังคีจึงหยุดวิ่งแล้วหันมาแทะผลมะเดื่อกินอย่างอร่อยเมื่อในพรานที่ไล่ตามมาอย่างเหน็ดเหนื่อยและโมโหมากทันทีที่เขาเห็นจังหวะดีเขาจึงจัดการเล็งหน้าไม้แล้วยิงลูกดอกอาบยาพิษไปทะลุกลางตัวของเจ้ากระรอกเผือกทันใดนั้นล่ะครับเท้าพังคีในร่างกระรอกน้อยก็กลับมารู้ตัวอีกครั้งและก็รู้แล้วว่าตนเองกำลังจะตายในลมหายใจสุดท้ายของเขาเท้าพังคีผู้รักนางไอสุดหัวใจจึงอธิษฐานขอให้เนื้อของตนเองมีกลิ่นหอมหวานรสอร่อยและมีเนื้อกินพอแก่คนทั้งเมืองสิ้นคำอธิษฐานเท้าพังคีก็สิ้นใจตายในร่างกระรอกเผือกเหล่านาคบริวารที่แปลงกายแฝงตัวอยู่แถวนั้นเมื่อเห็นฉากการตายของเท้าพังคีก็รีบนำเอาเรื่องไปรายงานต่อพญาสุดโทนาคให้ได้ทราบพร้อมกับเล่าถึงคำอธิษฐานสุดท้ายของเท้าพังคีให้ได้รับรู้ด้วยพญาสุดโทนาคเศร้าเสียใจและโกรธแค้นเป็นอย่างมากประกาศรวมพลเหล่านาคเพื่อเตรียมไปถล่มชคีตานครตะโกนดังก้องพื้นพระสุธาออกมาว่าใครก็ตามที่กินเนื้อกระรอกเผือกลูกของเราผู้นั้นจะต้องตายตามเท้าพังคีไปซึ่งขณะนี้นะครับในพรานก็กำลังจัดการแร่เนื้อกระรอกเผือกที่เพิ่งจะจับมาได้เพื่อนำไปปรุงอาหารแต่เนื้อกระรอกเผือกตัวนี้เนี่ยมันหอมหวานมากและไม่ว่าจะแร่เนื้อมันออกมามากสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันหมดเลยมีแต่จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆจนในพรานเนี่ยกินคนเดียวไม่ไหวตัดสินใจนำเนื้อกระรอกเผือกอันหอมหวานนี้ไปแจกจ่ายให้กับชาวเมืองชคีตานครให้ได้ลิ้มลองกันทุกคนจากนั้นก็นำไปถวายให้แก่พระยาขอมนางไอและก็ชาววังให้ได้ลองกินกันด้วยเว้นก็แต่เพียงพวกหญิงไม้เท่านั้นที่ไม่ได้กินเพราะชาวเมืองต่างรังเกียจจนไม่ยอมแบ่งเนื้ออันเลิศรสนี้ให้แก่พวกนาง
ช่วงเวลาเดียวกันนี้เองครับท้าวผาแดงที่กลับไปที่เมืองผาโพงพร้อมกับความเศร้าใจเขาก็ไม่อาจจะทนอยู่ได้หากไร้นางไอเคียงคู่ท้าวผาแดงจึงตัดสินใจขึ้นขี่ม้าบักสามม้าคู่ใจของเขาเดินทางไปยังชคีตานครเพื่อไปพบนางไออีกครั้งแต่ขณะที่ท้าวผาแดงกำลังขี่บักสามมาตามทางนั่นเองล่ะครับเขาก็บังเอิญได้เห็นเหล่านาคมากมายกำลังเลื้อยล่องไปตามลำน้ำมุ่งหน้าสู่ชคีตานครท้าวผาแดงที่ได้เห็นดังนั้นก็กังวลใจมากไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรีบควบม้ามุ่งตรงสู่วังกระเกตของนางไอให้เร็วที่สุดพอมาถึงปราสาทนางไอและท้าวผาแดงก็เข้าสวมกอดกันด้วยความคิดถึงนางไอเนี่ยนะครับจัดการต้อนรับท้าวผาแดงอย่างดีให้ข้ารับใช้เอาข้าวปลาอาหารมาถวายรวมถึงเนื้อกระรอกเผือกที่หอมและน่ากินด้วยท้าวผาแดงที่เห็นเนื้ออันหอมหวานน่ากินก็เอ่ยถามกับนางไอทันทีว่าอาหารเหล่านี้คือเนื้ออะไรนางไอจึงเล่าเรื่องของกระรอกเผือกที่เธอได้เห็นให้ฟังว่ากระรอกเผือกตัวนิดเดียวแต่กลับมีเนื้อมากมายพอแจกจ่ายให้คนทั้งเมืองได้กินได้ท้าวผาแดงได้ฟังแบบนั้นก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ทันทีครับว่าคงเป็นเพราะกระรอกเผือกตัวนี้แน่ๆที่ทำให้เหล่านาคพากันยกขบวนมุ่งหน้ามายังชคีตานครด้วยความกังวลใจท้าวผาแดงจึงพยายามเตือนนางไอและเล่าเรื่องราวที่เขาได้พบเห็นเหล่านาคมากมายในระหว่างที่เดินทางมาให้กับนางไอได้ฟังแต่นางไอก็ไม่สนใจนางแค่อยากจะให้คนรักได้กินของอร่อยเท่านั้นแต่ท้าวผาแดงเนี่ยก็ไม่ยอมกินนะครับเพราะกลัวเหตุเพศภัยที่อาจจะตามมาในภายหลังได้ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ท้าวผาแดงคิดไม่มีผิดเลยครับในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองขณะที่ท้าวผาแดงกำลังนอนกอดกับนางไออย่างมีความสุขแผ่นดินของชคีตานครก็สั่นไหวอย่างรุนแรงคู่รักสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบเห็นว่ามีเหล่านาคมากมายกำลังอาละวาดถล่มเมืองและสังหารชาวชคีตานครที่กินเนื้อกระรอกเผือกทั้งหมดชาวเมืองเนี่ยนะครับต่างพากันแตกตื่นส่งเสียงกรีดร้องระงมพยายามหนีเอาตัวรอดกันสุดชีวิตแต่เพียงไม่นานทั้งเมืองก็ถล่มลงกลายเป็นหนองน้ำใหญ่บ้านเรือนและผู้คนก็ค่อยๆจมลงสู่ใต้น้ำมีเพียงก็แค่เหล่าหญิงไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกเท่านั้นที่รอดตายเพราะบริเวณบ้านของพวกแม่ไม้น้ำท่วมไม่ถึงกลายเป็นดอนที่อยู่กลางหนองน้ำใหญ่ที่ในเวลาต่อมาเนี่ยมีชื่อว่าดอนแม่ไม้หรือดอนแก้วในปัจจุบันด้านท้าวผาแดงและนางไอหลังจากได้เห็นเหตุการณ์ก่อนก็รีบพากันหนีออกจากเมืองเก็บข้าวเก็บของแล้วขึ้นม้าบักสามหนีน้ำและเหล่านาคไปสุดชีวิตแต่ก็ไม่พ้นสายตาของเหล่านาคทั้งหลายที่ตามมาติดนางไอที่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงถูกตามล่าจึงตัดสินใจโยนแหวนของและก็กรองประจำเมืองให้พวกนาคเพราะเข้าใจว่าพวกนาคคงมาตามเอาสิ่งของเหล่านี้แน่แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดครับเหล่านาคยังคงตามเธอมาติดเพราะต้องการจะเอาชีวิตของเธอต่างหากท้าวผาแดงเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับที่จะพานางไอหนีแต่ก็ไม่รอดเมื่อบักสามม้าคู่ใจที่วิ่งหนีนาคมาจนเหนื่อยมากแล้วมันจึงผ่อนแรงลงจนสุดท้ายนางไอก็ถูกนาคใช้หางตวัดเกี่ยวร่างลงมาจากหลังม้าแล้วลากหายลงน้ำไปท้าวผาแดงเนี่ยตกใจและเสียใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับค่อยๆควบม้าบักสามที่ใกล้จะหมดแรงหนีกลับเมืองผาโพงไปภายหลังที่เหตุการณ์สงบลงบริเวณชคีตานครที่เคยรุ่งเรืองก็กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ในชั่วข้ามคืนและหนองน้ำนี้เองล่ะครับภายหลังก็ได้ชื่อว่าหนองหานหนองน้ำสำคัญในจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันนี้นั่นเองทางด้านท้าวผาแดงหลังจากที่รอดตายกลับเมืองผาโพงไปได้อย่างปลอดภัยแล้วเขาก็ไม่เคยมีความสุขอีกเลยเฝ้าแต่เสียใจที่ไม่อาจจะปกป้องคนรักเอาไว้ได้ทุกวันคืนที่ผ่านไปเขาก็ได้แต่ทุกข์ระทมจนไม่นานท้าวผาแดงก็ตรอมใจตายตามคนรักไปในที่สุดทว่าดวงวิญญาณของเขาไม่เคยสงบเลยนะครับท้าวผาแดงกลายเป็นผีเร่ร่อนเครียดแค้นต่อเหล่านาคที่พรากความรักของเขาไปผี
ผีเท้าผาแดงจึงสั่งสมอิทธิฤทธิ์จนกลายเป็นหัวหน้าผีในที่สุดจากนั้นผีเท้าผาแดงก็นำกำลังผีทั้งหลายไปบุกเมืองศรีสัตนาคณหุฏเพื่อจะล้างแค้นให้คนรักเกิดเป็นการต่อสู้ระหว่างนาคกับผีที่ดุเดือดและรุนแรงไปทั่วพื้นพระสุธาต่อสู้นี้กินเวลายาวนานถึง7 วัน 7 คืนต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครและไม่มีใครเสียทีพ่ายแพ้ให้แก่ใครด้วยจนท้าวสุดโทนาคผู้เป็นเจ้าเมืองไม่ต้องการจะก่อกรรมทำบาปกับใครอีกท้าวสุดโทนาคจึงไปร้องขอให้ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้มาตัดสินและยุติศึกสงครามครั้งนี้เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้รู้เรื่องก็รีบมายังสนามรบเข้าไปไกล่เกลี่ยเจรจาให้ทั้ง2 ฝ่ายเลิกจองเวรจองกรรมต่อกันในทันทีอย่าได้รบราฆ่าฟันต่อเวรต่อกรรมกันอีกต่อไปผีเท้าผาแดงที่ได้ฟังคำของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ใจเย็นลงยอมพูดคุยและรับฟังเหตุผลของกันและกันจนในที่สุดทั้งนาคและผีต่างก็เข้าใจในเหตุผลของอีกฝ่ายทั้งสองจึงยอมยุติศึกและให้อภัยกันและกันไปนับตั้งแต่นั้นมาครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามผลงานของพวกเราเสมอมานะครับอีกหนึ่งช่องทางง่ายๆในการสนับสนุนทีมงานนั่นก็คือการเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้ออยู่แล้วผ่านทางลิงก์สินค้าใต้คลิปนี้หรือเพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย